ามาดูปลาคาร์ฟน้ำเค็มในประเทศญี่ปุ่นเป็นปลาคาร์ฟที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันอันนี้เป็นลำคลองธรรมชาติช่วงน้ำกำลังลงจะเห็นแนวหอยนางรมลงอยู่นี้จะเป็นฝูงปลากระเป้ามีประมาณ50 ตัวตรงนี้จะเป็นปลากระบอกตัวใหญ่มากตัวละประมาณตัวละกิโลแล้วก็เบี่ยงกล้องมาทางนี้จะเป็นปลาคาร์ฟสีขาวมีอยู่2 ตัวนี่อีกตัวหนึ่งกำลังกินอาหารอยู่ดูดอาหารจากใต้พื้นว่ายมาใกล้เราแล้วปลาคาร์ฟว่ายเข้ามาใกล้ๆจะได้ดูว่าเป็นปลาคาร์ฟจริงๆอยู่ในน้ำเค็มนี่เป็นร่องรอยน้ำลดยังมีพวกหอยทะเลต่างๆเกาะตามผนังอยู่มองขึ้นไปเป็นเมืองว่ายมาใกล้ๆแล้วปลากระเป้าเยอะมากว่ายมากินอาหารใกล้ๆว่ายไปหาปลากระบอกอีกตัวนึงกำลังกินอาหารตรงโน้น